กันเลย อ๋อนี่แกคณะนี้มันใจร้อนกันชิบหายเลยดิอ๋อไม่ขวาเลยไม่ใส่โม้เหรอแม่ไอเอนี่สวดมนต์มาใช่ไหม 2 อาทิตย์ก่อนเอก็เอเหรอวะ เออ เดี๋ยวกูจะไปนอนศพหมอนมั่งเนี่ยบอกแล้วไปสวดมนต์วันนี้ดีหน้าคมขึ้นเยอะเลย วัดกูอ่ะดีเชื่อกูดิแม่งใครไม่ อย่าหัวเราะเยอะลูกเดี๋ยวกระเทือน กูสวดมา30 ปีไม่ขึ้นสักทีเดี๋ยวกูจะไปสวดสักหน่อยแล้วตากูก็ไม่เท่ากันกี่วันผ่านหาชีวิตหลากหลายลุงของมองด้วยความภูมิใจสอบซ้อมซ้ำๆกูเริ่มหมั่นไส้ลุงหลังคงซ้ำวนเดี๋ยวพี่จะเอาลูกผมเล่นหลีกหนีไม่พ้นไม่ลงทา ได้เชียร์ครับขอบคุณครับ ทาง ขอบ เก่า คุณครับ ซ้ำๆไม่พ้นเดิมจากเช้าจนค่ำยันอีกวันคนหวานหากินทำงานรับใช้ใครน้องหัวใจเรามันร้องมาเหนื่อยเหลือแรงเจ้านายเจ้าขาขอบคุณมากครับที่มีเราให้กับเอกชัยศรีวิชัยด้วยเหมือนที่ผ่านหัวใจไม่เคยว่า ระวังกระเทือนลูก คอยอยู่เคียงข้าง ใช้พลังเยอะ เสมอ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณแม่ทอนครับ และเป็นเธอคนเดิมเสมอทุกเวลาแหมรู้ถ้าคุณรู้นะว่านานๆมาทีแล้วรางวัลเยอะขนาดนี้กูน่าจะไปผ่าตาแม่งสักรอบ ขอบคุณที่มีความรักไม่ต่างสงสารให้กับน้องออฟนะครับ ก็ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์นะครับ ฝากด้วยครับ เป็นเด็กดีจริงๆนะครับ ไม่ได้มาคุยเอามะพร้าวมาขายสวน ครับผม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเหมือนผู้ใหญ่บางคนนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับเอกชัยศรีวิชัยด้วย เอาละครับเด็กคนนี้นิสัยดีครับไม่มีเล่ห์เหลี่ยมครับ เอ๊ะอย่าขี่ลิตรหยีดิ ไอ้ชายที่ด่าซุ่มซิ้มพี่ซุ่มซิ้ม เอ เอ ได้ข่าวจะไปสวดมนต์ทำจมูกอ๋อ เนี่ยตรงนี้มันเป็นปุ่มอ่ะพี่เอผมต้องสวดมนต์อีกแล้วอ่ะเฮ้ยเราแอนตี้ศัลยกรรมอยู่แล้วพวกเรา เอจะลาไปตัดหนังปากล่างอีกแล้วเนี่ยนี่ เขาจะเป็นศัลยกรรมนิสัยใหม่เฮ้ยมึงหัวเราะดังไว้เปล่านี่เขาทำปากกระจับนะนี่ไม่พ้นไม่ลงทางทางเก่าซ้ำๆไม่พ้นเดิมจากเช้าจนค่ำยันอีกวันคนควายหากินทำงานรับใช้ใครน้องหัวใจรักมันร้องมาเหนื่อยเหลือแรงเจ้านายเจ้าขาหล่อครับเด็กดีครับมีแต่เธอวันเสมอถึงต้องการหัวใจไม่เคยว่า มึงพายยังกินยาเหรอโอ้โหกูรำคาญเหลือเกิน คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอและเป็นเธอคนเดิมเสมอทุกเวลาตอนแรกจะรักษาหายเร็วครับทำจมูกกับแป๊บเดียวก็หายผ่านทาง เอ๊ะมันตกกระบอกแล้ว หลากหลาย ตกกระบอก สอบซ้อนซ้ำๆคงซ้ำๆวนคอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
บอกจะขอแต่งหน้าแต่งตัวเล่นลิเกพอดีผมไม่อนุญาตยัง